ถติดลูกอย่างเดียวลูกพี่ไม่ได้ครับเดี๋ยวได้ลูกอย่างเดียวครับเรียบร้อยเห็นนะท่วมแค่นั้นพี่เดินมานู้นหนักเลยนะไม่กล้าไปพี่ดูคนเดินเนี่ยขึ้นโอกาสสอทเมืองพัทยางานอแพนเมื่อวานเนี่ยก็ประชุมกันเรื่องน้ำท่วมเนี่ยทำแก้ไขลำบากตอนนี้เพราะว่าทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ต้องรอไม่ตอนเรามาเนี่ยน้ำท่วมเยอะยังครับเยอะขนาดนี้แล้วอ๋อแต่เราก็คิดว่าไปได้อ่าอันนี้คือลุงจะไปไหนครับไปบริษัทไทยประกันบริษัทไทยประกันคือต้องผ่านทางนี้ไปครับอ๋อแล้วอ๋อคิดว่าไปได้แต่สุดท้ายคือเครื่องดับเลยฮะเครื่อง รถเราเป็นรถอะไรครับบีออสอ๋อบีออสเก่งบีออสอ๋อเคยมาประจำตลอดนะถ้าเกิด2 ชั่วโมงนี่มาไม่ได้เลยนะถ้า2 ชั่วโมงนี่เป็นเรื่องเลยเมื่อกี้ผมคิดว่าตรงนี้ไม่ท่วมผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้ท่วมเพราะว่าผมไปดูข้างหน้ามาไอ้ตรงวัดท่วมไหมพี่ตรงวัดอ่ะปกติท่วมท่วมครับโอ้ไม่เหลือหร ท่ว อก มมากท่วมประมาณนี้พี่อ๋อครับ